อย่าหาทำตำรวจเชิงทะเลเขาเอาจริงวัยรุ่นดูใบโจสกิลขับรถผิดกฎหมายยกล้อหน้าสถานีตำรวจภูธรเชิงทะเลจังหวัดภูเก็ตสุดท้ายไม่รอดถูกจับแถมยึดรถกลุ่มนักท่องเที่ยววัยรุ่นชาวดูไบโชว์สกิลการขับรถที่ไม่ถูกกฎหมายโดยรวมกลุ่มการขับรถและยกล้อขณะขับขี่สร้างความหวาดเสียวให้กับผู้ที่ร่วมใช้ถนนโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นบริเวณ3แยกไฟแดงหน้าสถานีตำรวจภูธรเชิงทะเลตำบลเชิงทะเลจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่29กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ 15:45 นาทีอย่างไรก็ตามหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเชิงทะเลได้ขับรถตามไปและจับกลุ่มวัยรุ่นชาวดูไบที่ก่อเหตุในครั้งนี้ทันทีพร้อมบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดในฐานความผิดขับขี่ยานพาหนะในลักษณะที่เห็นได้ว่าไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหรือร่างกายของผู้อื่น